กองทัพในหลายประเทศทั่วโลกมีบทบาทในการรักษาความมั่นคงของประเทศและมีบทบาทรองที่อาจจะเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากเหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าสึนามิซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ากองทัพของประเทศไหนแข็งแกร่งที่สุดในโลกและกองทัพของประเทศไทยติดอันดับอยู่ที่เท่าไหร่โดย Global Firepower เป็นหน่วยงานที่จัดอันดับความแข็งแกร่งของกองทัพของแต่ละประเทศด้วยการประเมินจากดัชนีชี้วัดไม่ว่าจะเป็นกำลังคนอุปกรณ์ทรัพยากรธรรมชาติการเงินซึ่งได้มีการจัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกประจำปี 2024 หรือ 2024 Military Strength Ranking ทั้งหมด 145 ประเทศโดยได้รวบรวม 10 ประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือสหรัฐอเมริกามีบุคลากรประมาณ 2,127,500 นายรัสเซียมีบุคลากรประมาณ 3,570,000 นายประเทศจีนมีบุคลากรประมาณ 3,170,000 นายอินเดียมีบุคลากรประมาณ 5,137,550 นายและเกาหลีใต้มีบุคลากรประมาณ 3,820,000 นายและสหราชอาณาจักรมีบุคลากรประมาณ 1,108,860 นายและญี่ปุ่นมีบุคลากรประมาณ 328,150 นายและตุรกีมีบุคลากรทางทหารอยู่ที่ 883,900 นายปากีสถานมีบุคลากรประมาณ 1,740,000 นายและสุดท้ายก็คืออิตาลีมีบุคลากรประมาณ 289,000 นายส่วนกองทัพของประเทศไทย GFP ได้จัดความแข็งแกร่งอยู่อันดับที่ 25 โดยมีบุคลากรทางทหารอยู่ที่ประมาณ 585,850 นายซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันจะน้อยกว่ากองทัพของอินโดนีเซียที่อยู่ในอันดับที่ 13 และกองทัพของเวียดนามซึ่งอยู่ในอันดับที่ 22ซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าในประวัติศาสตร์มีนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแม้แต่กองทัพอังกฤษก็ยังต้องยอมยกนิ้วให้ซึ่งเป็นนักรบที่ดุดันห้าวหาญและแข็งแกร่งที่สุดในโลกมีชื่อว่าทหารกูรคามีทักษะในการรบที่เยี่ยมยอดและมีความจงรักภักดีซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้นี่เองทำให้อังกฤษต้องการทหารกูรคามาเป็นกองกำลังบริษัทอินเดียตะวันออกหรือ EIC ของอังกฤษในยุคที่อังกฤษนั้นทำการค้าควบคู่กับการไล่ล่าอาณานิคมจนกระทั่งทุกวันนี้ถึงแม้จะหมดยุคไล่ล่าอาณานิคมทหารกุรคาก็ยังประจำการอยู่ในกองทัพอังกฤษนับเป็นเวลากว่า200ปีโดยทหารกุรคานั้นมีที่มาจากเมืองกุรคาบ้างก็สะกดว่ากอคาอยู่ในเนปาลโดยพวกเขาประกอบด้วยหลายชาติพันธุ์เช่นชาวคาชาวกุรุงชาวมาการวมทั้งชาวฮินดูวรรณะสูงโดยขึ้นชื่อเรื่องความเก่งกาจมาตั้งแต่สมัยที่บริษัทอินเดียตะวันออกมีบทบาทอยู่ในอนุทวีปโดยพวกเขามีมีดกูกรีเป็นอาวุธประจำกายแม้จะไม่ไหวเท่ากระสุนจากปลายกระบอกปืนแต่ว่าความแม่นยำเรียกได้ว่าไม่แพ้กันเพราะว่ามีดกูกรีนี้ปลิดชีพศัตรูมาแล้วนักต่อนักจนกระทั่งเป็นตราสัญลักษณ์ของทหารกูคาที่มีมีดกูกรีไขว้กันไว้โดยต้นศตวรรษที่ 19 ได้มีสงครามแองโกเนปาลกูคาระหว่างกองทัพกูคากับกองกำลังของ EIC เพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างต้องการขยายอำนาจไปยังเทือกเขาทางเหนือของประเทศอินเดียโดยความขัดแย้งในครั้งนี้กินเวลานานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนในปี 1814 จนถึงเดือนมีนาคมปี 1816 โดยฝ่ายอังกฤษต้องเสียกองกำลังและงบประมาณไปไม่น้อยแต่ว่าในท้ายที่สุดก็เอาชนะกองทัพกุรคาไปได้ด้วยความเหนือกว่าทางด้านทรัพยากรและกำลังคนแต่แล้วความขัดแย้งก็ต้องจบลงด้วยสนธิสัญญาซาเกาลีที่ลงนามเมื่อวันที่ 4 มีนาคมปี 1816 โดยมีข้อสัญญาที่ระบุให้ผู้ปกครองเนปาลจะต้องยกดินแดนให้ประมาณครึ่งหนึ่งของราชอาณาจักรและยินยอมให้บริติชมีอำนาจชี้นำทางการเมืองในกาฐมานดุซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเนปาลซึ่งทักษะการรบของกลุ่มทหารกูคา
ในสงครามแองโกลเนปาลทำให้อังกฤษนั้นประทับใจอย่างมากถึงขั้นเปิดรับนักรบกูคามาประจำการในกองทัพ EIC ในอินเดียและออกรบในฐานะกองทัพ EIC ปฏิบัติการในสงครามครั้งสำคัญอย่างเช่นสงครามพินดารีในปี 1817 ถึง 1818 และสงครามซิกซ์ในปี 1845 ถึง 1846 และปี 1848 ถึงปี 1849 รวมทั้งเมื่อครั้งเกิดกบฏอินเดียหรือกบฏซีปอยในประเทศอินเดียช่วงปี 1857 ถึงปี 1858 โดยกบฏอินเดียนั้นมีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ประเทศอังกฤษรุกคืบเข้ายึดครองอินเดียภายใต้บริติชราชที่มีความยาวนานตั้งแต่ปี 1858 ถึงปี 1947 และเมื่อ EIC เลิกกิจการในปี 1874 ทหารกรูคาก็ไปสังกัดภายใต้กองทัพบริติชอินเดียออกรบในดินแดนพ้นทะเลทั้งในสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2เมื่ออินเดียได้รับเอกราชทหารกรูคาบางกองร้อยได้ย้ายไปสังกัดกองทัพบริติชขณะที่บางกองร้อยก็เลือกไปสังกัดกองทัพอินเดียโดยทหารกรูคาไม่ได้เป็นแค่นักรบในตำนานเท่านั้นเพราะในทุกวันนี้พวกเขาก็ยังคงสืบทอดความเก่งกาจความแข็งแกร่งและความดุดันจากนักรบรุ่นก่อนๆโดยกองทัพบริติชยังคงมีทหารกรูคาหลายพันนายและมีทหารกรูคาอีกหลายหมื่นนายที่ประจำการในกองทัพอินเดียซึ่งหากใครได้มีโอกาสไปที่เมืองวินเชสเตอร์ในมณฑลแฮมป์เชียร์ของประเทศสหราชอาณาจักรที่นั่นมีพิพิธภัณฑ์กรูคาที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของพวกเขาที่สละชีวิตออกรบเพื่อกองทัพบริติชมาหลายร้อยปีโดยปัจจุบันนี้ที่อังกฤษมีกองพลน้อยกรูคาซึ่งเป็นชื่อของหน่วยทหารในกองทัพสหราชอาณาจักรที่ประกอบด้วยชาวกรูคาเชื้อสายเนปาลโดยกองพลน้อยกรูคามีกำลังพลอยู่ที่ 4,010 นายในช่วงปี 2021 โดยรับแบบมาจากหน่วยทหารกรูคาที่เคยมีอยู่ในกองทัพบริติชอินเดียในยุคก่อนที่อินเดียนั้นจะได้รับอิสรภาพจากสหราชอาณาจักรโดยในปัจจุบันนี้กองพลน้อยกรูคาประกอบด้วยทหารราบทหารยุทธโยธาทหารสื่อสารทหารส่งกำลังบำรุงและทหารช่วยรบและฝึกรบและในการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือที่จัดขึ้นในประเทศสิงคโปร์ในวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2561 ประเทศสิงคโปร์ที่เป็นเกาะขนาดเล็กคือประเทศที่ได้รับการยอมรับจากสหรัฐและเกาหลีเหนือในความไว้เนื้อเชื่อใจมั่นใจรัฐบาลสิงคโปร์เองจะต้องจัดการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดรัฐบาลสิงคโปร์ได้เลือกใช้ทหารกรูคาเป็นกำลังหลักในการรักษาความปลอดภัยซึ่งว่ากันว่าในอดีตนั้นอังกฤษไม่เคยผิดหวังกับบรรดาชนเผ่ากรูคาเลยในทุกๆสมรภูมิพร้อมกองทหารกรูคาได้สร้างวีรกรรมโดดเด่นในความกล้าหาญซื่อสัตย์จงรักภักดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความไว้ใจได้นั่นเอง